วัสดีครับคุณผู้สื่อ Stop Motion ในตอนที่ 3 นี้จะนำเสนอเทคนิคที่ทำให้วัตถุหรือชิ้นส่วนของกันพาเนี่ยลอยมาประกอบได้แบบนี้ครับนี่วิธีการนี้เรียกว่าการ masking ครับถ้าเราพูดถึงการทำสีกันพามันก็ลักษณะเดียวกันเอาเทปมาบังพ่นนะครับเราจะเอาเทปมาบังพ่นให้ตัวสีที่เราพ่นลงไปเนี่ยโดนส่วนที่เราไม่ต้องการเป็นสีเนาะซึ่งอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็จะเอาตัวภาพที่เป็นแบ็กกราวด์เนี่ยครับมาแปะทับบนส่วนภาพที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นอาจจะเป็นตัวขาจับขาตั้งหรือมือให้เหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการลอยอยู่ในอากาศก็ได้ครับเดี๋ยวอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะขั้นแรกเนี่ยเราก็เริ่มจากการทำ stop motion แบบปกตินี่แหละครับก่อนเลยซึ่งที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องมีตัวภาพที่เราคิดว่ามันจะใช้สำหรับเป็นแบ็กกราวด์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภาพที่ผมใช้เป็นแบ็กกราวด์นี่คือตัวไหนมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะเป็นภาพที่เป็นว่างๆก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อเราได้ภาพรวมของ stop motion ของเราแล้วเนี่ยต่อไปเราจะมาทำการ masking กันคือเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับขั้นแรกเราก็ต้องเลือกตัวเฟรมที่เราจะเอามาทำเป็นแบ็กกราวด์ก่อนเนาะสำหรับผมเนี่ยผมใช้เฟรมนี้ครับก็คือเป็นเฟรมที่ไม่มีการขยับละค่อนข้างจะนิ่งละแต่ว่าโล่ที่ลอยมาเนี่ยก็ยังมีตัวขาจับเป็นอาร์มริกที่ผมใช้จับตัวของโล่ดังนั้นเนี่ยการ masking ของเราก็คือเราจะเอาภาพนี้แหละมาลบตัวขาจับออกขั้นแรกเลยเลือกที่ไอคอนที่ erase เนี่ยครับแล้วก็มันจะขึ้นไอคอนบนขวามุมบนเห็นไหมครับจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกดที่สี่เหลี่ยมมันจะเลือกเขียนว่า select masking frame แล้วก็เลือกเลยเลือกที่ผมเลือกภาพนี้หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกเฟรมที่เราต้องการจะเอาเฟรม masking นี่แหละลบทับก็อย่างเช่นอันนี้นะครับจะมีขาจับโล่โผล่มาเราก็จะเลือกไปที่เฟรมนี้แล้วก็มันก็จะสามารถขยายได้เนาะขยายให้เห็นตัวของขาจับที่ชัดๆหน่อยถึงมันลบยากมันเล็กนิดเดียวขยายนะครับเนี่ยครับหลังจากนั้นก็จะเห็นไอคอนมุมขวาบนเนี่ยครับจะเป็นบวกกับลบถ้าเราจะเอาตัว masking มาบังเนี่ยเราก็เอาที่เป็นเขียนว่าสัญลักษณ์เป็นรูปลบเนาะเราอาจจะสามารถปรับกดปากกาได้เราก็แค่ลากไปเลยครับลากทับเลยเอาอยากจะเอาจุดไหนออกก็ลากทับไปเลยเนาะตัวที่ลากทับเนี่ยมันก็คือตัว masking frame ของเรานั่นเองนะครับดังนั้นถ้า masking frame ของเรากับเฟรมที่เราจะ mask เนี่ยมันมีความแตกต่างในเรื่องของ background หรือสีสันข้างหลังเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมันก็จะทำให้ stop motion ของเราไม่ค่อยเนียนดังนั้นข้อควรระวังในการทำ stop motion แบบนี้ก็คือการจัดไฟเนาะเราต้องจัดไฟให้มันมีเงาน้อยที่สุดนะครับนี่ลบไปเนาะถ้าเกิดเราลบพลาดลบเข้าไปในส่วนที่เราต้องการจะให้มันแสดงโชว์เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นไอคอนบวกได้ครับข้างบนเห็นไหมครับตรงขวามือบนแล้วเราก็กลับมาเป็นไอคอนลบเหมือนเดิมเนี่ยครับลบออกเราก็ทำแค่นี้ครับไม่ยากเลยเนาะทำไปเรื่อยๆทุกเฟรมแล้วก็ตัวโล่ของเรามันก็จะลอยมาเฉยๆเองแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขหลังจากที่เราทำการ masking แล้วเนื่องจากว่ามันจะมีเงาบนพื้นนะครับเห็นไหมครับผมต้องลบเงาบนพื้นตลอดบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่สามารถแก้ไขให้เนียนได้ 100%ดังนั้นในการทำ stop motion เนี่ยเฟรมแต่ละเฟรมมันค่อนข้างจะเร็วมากจุดหรือข้อผิดพลาดบางอย่างที่มันทำให้ดูแบบไม่ดีเนี่ยมันอาจจะถูกลบด้วยความเร็วของเฟรมก็ได้
ถ้ายอมรับได้ก็ผ่านไปแต่ถ้าสมมติว่าคิดว่ามันยอมรับไม่ได้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไงได้นะครับนี่เราก็ลบไปเรื่อยๆอย่างเนี่ยเฟรมเนี่ยครับพื้นมันไม่ค่อยนิ่งผมก็เลยลบพื้นหมดเลยเอา masking ตัวเฟรมตั้งต้นเนี่ยมาเป็นพื้นของทุกๆเฟรมก็จะเห็นว่าภาพก็จะนิ่งขึ้นนะครับมันจะไม่ค่อยกระพริบเท่าไหร่ตัวนี้ความแตกต่างระหว่างภาพที่เอามา masking กับภาพที่เราเอา masking แปะลงไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นคุณภาพของกล้องใหญ่นี่ในความหมายผมก็คือกล้องที่เราเรียกกัน DSLR ไหมถ้าเป็นกล้องตัวนี้มันอาจจะให้คุณภาพที่ดีกว่าแล้วก็ดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับคราวนี้เรามาดูกันเลยว่าหลังจากที่เราทำการลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปแล้วเนี่ยแล้วก็ทำการปรับแต่งภาพใส่เสียงใส่อะไรเนี่ยคลิปของเราจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์หน่อยครับที่ผมใช้ทำ stop motion อันหนึ่งที่เห็นเป็นรอยขาวๆบนพื้นบางครั้งเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้ครับเป็น glue pad เนาะบางคนก็เรียกว่ากาวปั้นหรือบางคนก็เรียกว่านี่ของตาช้างเขาเรียก Siggo Tag นี่ครับเนาะมันจะเป็นขาวๆนี่แหละแต่ว่าพอใช้ไปสักพักมันจะเป็นสีรอยฝุ่นรอยคราบมันจะเป็นสีเทาเนี่ยครับแต่มันใช้ได้อยู่ครับผมซื้อมา2แพ็คเนี่ยใช้ทำ stop motion มาปีกว่าแล้วแพ็คแรกยังไม่หมดเลย เวลาใช้ก็ถ้ามันเก่าแล้วก็อาจจะหมุนหน่อยครับหมุนให้ตัวผิวข้างนอกที่มันรอยฝุ่นรอยคราบมันเนี่ยมันคลายตัวผสมกันก่อนนะครับแล้วมันก็จะยืดๆเนี่ยก็ติดได้ติดแน่นแต่ไม่เหนียวมากจนแกะไม่ออกครับผมเอามาใช้ยังไงก็คือเอามาใช้อย่างเช่นเนี่ยครับติดข้างใต้นะครับเวลาเราไม่ต้องการให้ส่วนข้างล่างขยับใช่ไหมครับอุ้ยเขาหลุดเนี่ยครับแล้วก็แปะไว้เวลาเราขยับเฉพาะส่วนบนอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะได้ความต่อเนื่องที่แบบนิ่งกว่าเนาะยังไงตัวล่างก็ไม่ขยับคือตัวเท้าก็อยู่กับที่ต่อให้เราขยับทางไหนเนี่ยครับมันก็จะให้มูฟเมนต์ที่มันโอเคกว่าเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมใช้เนี่ยที่เห็นหยิบจับให้วัตถุมันลอยหรือว่าเอามาพิงตัวกันพาเนี่ยก็คือจริงๆเขาเรียกว่าเป็น arm rig เนาะใน stop motion เขาใช้กันแต่ทีนี้เนี่ยราคามันแพงมากสำหรับผมเนาะเพราะว่าจับโมเดลตัวเล็กๆเนี่ยมันก็น้ำหนักได้ครึ่งกิโลมั้งมันก็อยู่ที่ประมาณ800 1,300 1,400ครับทีนี้สำหรับผมใช้อะไรผมก็ใช้เนี่ยครับนี่มันคือแว่นขยายเนี่ยครับที่เราซื้อมาออนไลน์นะครับประมาณ200-300 บาทเนี่ยครับเอามาใช้แทนเนาะมันก็จะมีปกติมันจะมีส่วนที่เป็นที่จับของแว่นแล้วก็ขาจับของวัตถุแล้วก็หัวแรงเนาะเราก็เอาเฉพาะบางส่วนมาใช้ละกันถ้าเราต้องการแค่จับให้วัตถุมันอยู่นิ่งๆหรือให้มันลอยจากพื้นให้มันนิ่งๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้แค่ข้อ2ข้อก็ได้ไม่ต้องใช้เยอะครับอย่างนี้ครับเช่นลองดูประกอบกันเนาะประกอบไม่ยากครับเนี่ยครับมันก็สามารถล็อกได้เหมือนกับอาร์มริกเนี่ยครับแต่ว่าเรื่องของความเป๊ะความแม่นยำของการเคลื่อนที่ในแต่ละล็อกเนี่ยอันนี้ก็ต้องตามราคาเนาะแต่ผมว่าแค่นี้ก็ได้ครับเพราะผมไม่ได้ทำ stop motion แบบละเอียดมากครับเอาแค่มันดูแบบมี movement ที่เห็นแล้วคนดูจินตนาการได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เข้าใจดูออกอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับมันก็จะได้อาร์มของเรามาง่ายๆเลยราคาไม่แพงด้วยแล้วก็มันก็แน่นด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่แน่นเราหมุนปุ๊บหมุนให้แน่นเลยนะครับมันก็อยู่นะเนี่ยครับเนี่ยอยู่เลยแล้วฝั่งนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันหนักไม่พอใช่ไหมเราก็อาจจะเอาตัวลูกเหล็กดัมเบลหรือว่าต
ตัวอะไรที่มีน้ำหนักทั้งหน่อยมาถ่วงไว้ก็ได้เนี่ยครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับเวลาเราใช้แล้วก็ขยับเอาอยากได้สูงมากสูงน้อยเนาะขยับบุนเอาปลายนี่อย่างนี้ครับฟึบนี่แล้วส่วนตรงปลายกับปลายหนีบก็จะเป็นแล้วทำหนีบชิ้นส่วนเนี่ยครับหรือถ้าชิ้นส่วนมันมีไม่พอหนีบเราก็เอาแปะไว้ที่หลังกันพาก็ได้โดยใช้ตัวกรูแพดเนี่ยแหละครับแปะไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ปึ๊บเอากันพาของเราแปะตัวเล็กมันอยู่แต่ระวังตัวกรูแพดมันจะไม่อยู่ครับอาจจะต้องใช้แผ่นใหญ่นะจะเยอะหน่อยแบบนี้นะฟึบพอดีว่าใช่ติดชิ้นเล็กเราไม่ได้ติดชิ้นใหญ่ขนาดนี้ดูนะไหนไม่ได้ไม่ได้ทางก็หนีบแล้วกันปุ๊บประมาณนี้ครับ ท่าอะไรแปลกๆหน่อยมันยังไม่ได้จัดท่าเนาะประมาณนี้ก็จะลอยได้อยู่ได้เวลาเราทำท่าตัวให้กันพาเดินหรือขยับเนี่ยจริงๆแล้วมันก็แค่ให้มันแตะพื้นแค่นี้ครับไม่ทิ้งน้ำหนักเพราะทิ้งน้ำหนักเนี่ยยืนไม่อยู่แน่นอนเนาะขาเดียวหรือว่าแบบช่วงขยิบเนี่ยมันก็คล้ายกับตัวเบสของเราเนี่ยแหละครับแล้วเราก็จับปรับไปอาจจะขยับตัวนี้ก็ได้เลื่อนไปหรือถ้าจะกระโดดก็อาจจะปรับเนี่ยครับตัวนี้ขึ้นแล้วก็ถ่ายเนี่ยครับปรับเราปล่อยเราปรับแล้วก็ปล่อยเราปรับแล้วก็ปล่อยเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ถ้าเราล็อกให้นั่นก็อยู่เนาะก็มีเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ยังไงซะใครคิดว่าช่องผมเนี่ยมีประโยชน์โอเคชอบกดไลค์เนาะใช่กดแชร์ถ้าเจอกันแน่ๆรอบหน้าก็กด Subscribe สั่นกระดิ่ง Ring Bell ออยผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหมดเวลาแล้วโตโร่ คุมาสึสวัสดีครับ